สวัสดีครับรายการซุปเปอร์ซับรายการที่จะนำเสนอข่าวสารในวงการฟุตบอลและของสะสมฟุตบอลครับพี่ซุปครับผมรู้มาว่าพี่ซุปอะเป็นแฟนคลับหงตัวยง หงขาวสวอนซี ไม่ใช่ครับหงแดงสิครับ จริงสิครับใครๆก็รู้เขาเจ้าเชียร์ลิเวอร์พูลถึงแม้จะไม่ค่อยออกนอกหน้า จุดเริ่มต้นของความชอบความข้างใครในทีมลิเวอร์พูลของพี่ซุปอะเริ่มยังไงมา เอาจริงๆนะคือเดี๋ยวพูดแล้วเดี๋ยวทุกคนรู้อายุหมดเลยอะแต่ว่าดูลิเวอร์พูลครั้งแรกจำเป๊ะๆไม่ได้หรอกว่าเชียร์เมื่อไหร่แต่สิ่งที่จำได้คือเหตุการณ์ที่ดูบอลถ่ายทอดสดครั้งแรกเลยเนี่ยดูลิเวอร์พูลชิง FA คัพกับวิมเบิลดันประมาณปี 1989ได้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดไม่รู้ว่าบิดอายุเท่าไหร่อะ ยังไม่เกิดเลยพี่ซุป ชิง FA คัพแต่ว่าแพ้จำได้ว่าลิเวอร์พูลยิงลูกโทษแล้วไม่เข้าเป็นต่อโคตรเยอะเลยยิงลูกโทษไม่เข้าแล้วแพ้ 1-0 วิมเบิลดันได้แชมป์ไม่รู้ทำไมมันอยู่ในความจำว่านั่นคือหนึ่งในแมตช์ที่เคยดูตอนถ่ายทอดสดเป็นความจำที่จำได้ว่าเริ่มดูแล้วอาจจะเพราะว่าลิเวอร์พูลเล่นดีนะมั้งยุคนั้นที่แบบว่าเรียกว่าเครื่องจักรสีแดงได้แชมป์มาเยอะไม่ว่าจะเป็นจอห์นบาร์แยนโมบี้ใครต่อใครตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทีมนี้แม่งใช่ดูแล้วมันก็เลยเริ่มเนี่ยประมาณ1988 1989แล้วก็ดูยาวถึงปัจจุบันปีนี้แหละแชมป์ชัวร์ จุดเริ่มต้นมาจากแมตช์นั้น จำได้ว่านั่งดูกับพ่อกับพี่อ่ะแต่รู้ว่าพ่อเชียร์แมนยูไม่ได้เด็กแล้วแต่ส่วนข้าพเจ้ากับพี่ชายเชียร์ลิเวอร์พูลน่าจะเป็นช่วงที่ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ครั้งสุดท้ายอ่ะเสื้อรัดๆกางเกงขาสั้นๆเลยอ่ะเหมือนฮอตแพนเลยอ่ะยุคนั้นอ่ะเคยดูไหมบอลยุคนั้น เกิดไม่ทันไงพี่ลูกแล้วพี่ลูกมีแมตช์อื่นนะครับที่แบบประทับใจพูดถึงลิเวอร์พูลแล้วจะต้องหยิบยกแมตช์นี้ขึ้นมาพูดคุย แน่นอนแล้วหลายๆคนก็ต้องพูดถึงกันแหละ Miracle of Istanbul ถ้าเป็นแฟนลิเวอร์พูลต้องดูอยู่แล้วยังจำได้ดูเลยว่าคนหลายคนแม่งกะปิดตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วโอ้โหเปิดมานาทีแรกก็โดนยิงแต่ยุคนั้นมิลานทีมแม่งเทพด้วยขณะที่ลิเวอร์พูลแม่งสตีฟฟินแนนมีทาออลเล่มีตัวให้มันไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นอ่ะแต่ก็ดูจนจบนะคือจำได้เลยว่าตั้งใจว่าครึ่งแรกโดนนำ3-0ถ้าโดนอีกลูกกะว่าปิดทีวีนอนชัวร์เพราะว่าแชมเปี้ยนลีกมันดึกนี่ถ้าเป็นเมืองไทยปรากฏว่าโหครึ่งหลังมาจำไม่เหมือนเป๊ะลูกแรกลีเซ่เปิดมาเจอหลาดหม่งฟุ๊บโอ้โหเข้า 3-1 ลูก 2 ถ้ายุคนี้มี VAR ไม่ได้แล้วแหละเพราะจริงๆแล้วมันเป็นจังหวะที่จำไม่ได้ว่าใครออฟไซด์อาจจะบาลอสมั้งคือบอลมันเด้งกลับมาแล้วซิมิเซอร์ยิงเข้าไปซึ่งเอาจริงนะโกมันควรจะปัดได้ถ้าใครไปดูไฮไลท์ดูเลยดีด้ามันควรจะปัดได้ 3-2 แล้วก็แน่นอนลูกที่ 3 คือดวงมันมาอลอนโซมั้งถ้าจำไม่ผิดโดนกาตูโซฟาวได้ลูกโทษในเพจโทษยิงไม่เข้าเลยนะดีด้าเซฟแต่ว่าซ้ำเข้าเว้ยเฮ้ยแม่งโคตรมันอ่ะพูดเลยขนลุกเลยคือมันจริงแล้วไม่นับว่าตอนที่เทเฟนโก้ควรยิงเข้าแล้วดูเด็กเซฟตอนช่วงต่อเวลาแล้วก็มาชนะลูกโทษไงถ้าเป็นแฟนลิเวอร์พูลทุกคนพูดถึงแบบนั้นแล้วก็ถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่น่าจะมองไปที่ชนะบาร์ซ่าในแอนฟิลด์อันนั้นก็คือสุดยอดเหมือนกันรวมไปถึงย้อนไปอีกยุคนึงถ้าใครเคยดูอย่างเงี้ยคือยุค 2009ลิเวอร์พูลต้อนเรอัลมาดริดในบ้าน 4-0 รู้สึกไม่ค่อยดี โคตรเทพยุคนั้นมาดริดมันมีราอูมีคานาบาโลนะเว้ยแต่ว่าแมตช์นั้นอ่ะไอ้ตอเรสเล่นดีมากลิเวอร์พูลเล่นดีจริงๆชนะในบ้าน 4-0 แต่ว่าคือถ้าจะไปเยอะถ้าจะเอา EPL มันก็มีตั้งแต่ชนะนิวคาสเซิลที่คอเลมอร์ยิงทีที่ 96 ที่ทำให้นิวคาสเซิลไม่ได้แชมป์ที่ใครเคยเห็นแม่งที่เป็นเควินฮีแกนแม่งทำท่าแบบคือแมตช์มันเยอะส่วนใหญ่ที่เขาพูดอะบิดคือแมตช์ลิเวอร์พูลที่มันอ่ะต้องในบ้านแชมเปี้ยนลีกแอตมอสเฟียร์หรือบรรยากาศที่แม่ง เหมือนมีนักเตะเพิ่มมาแบบอีก10 คนเลยเวลาอยู่ในสนาม แม่งอย่างว่าทีมแม่งเก่งที่สุดในโลกมันก็พูดยากนะใครก็อยากเชียร์ แค่ตอนนี้แหละพี่ซูปถ้าถามผมนะในมุมมองของแฟนทีมอื่นแล้วเห็นลิเวอร์พูลอะพี่ซูปรู้สึกว่ามันชอบมีพลังแฝงมีพลังอะไรสักอย่างที่จะทำให้แบบอยู่ดีๆก็ฮึดขึ้นมาทันตาเลยคือทุกแมตช์ที่พี่ซูปพูดมาผมดูหมดยกเว้นแมตช์ FA ครับที่เกิดไม่ทัน คือตอนที่ผมดูแชมเปี้ยนลีกที่เจอเอซีอะครับโอ้โหคนลุกจริงนะคือมันเป็นอะไรที่แบบปาฏิหาริย์ เอาจริงแม่งฟุก ไม่ฟุกหรอก ถ้าคนเชียร์มันก็มาแหละนี่เดี๋ยวนะทางกับการถ้าเป็นแฟนมิลานนั่นคงเซ็งแต่ว่า2 ปีหลังที่วูทิ้งแล้วก็แพ้มิลานก็ถูกมันก็พูดยากอะแต่เอาจริงมันห่วยและดี30 ปีเหมือนบอกถ้าปี89ดูมันก็สนุกใช่ไหมแต่ว่าโอ้แม่งก็เปลี่ยนผู้จัดการสมัยก่อนใช้พวกแก๊งบูธรูมไม่ได้เป็นรอยเอวานแล้วคูเย่เขายิงตอนคูเย่เข้ามาก็โอเคนะได้แต่ว่าคูเย่มันเป็นเชียนบอลถ้วยได้แชมป์ถ้วยเยอะในฐานะคนดูอ่ะไม่ได้แบบวิเคราะห์แท็กติกเลยมันเล่นไม่มันหรือแม้ถ้าตอนเบนิเตสที่ได้อิสตันบูลเนี่ยลิเวอร์พูลเอฟเฟกตีฟนะประจำเลย1-0 0-0ถามว่าในฐานะที่ถ้าบิดถามว่าเริ่มรู้เนี่ยเมื่อไหร่เนี่ยตอนนั้นมันไม่ใช่เครื่องจักรสีแดงคือผลงานดีเบนิเตสใช้ได้อาจจะส่วนหนึ่งเพราะว่าสโมสรไม่ได้แบ็คเรื่องทรานเฟอร์อะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้ตอนนั้นคือมันนานแล้วแหละแต่ว่าบอลมันไม่น่าดูเพราะเชียร์แต่ว่ามันก็จะแบบคุณจะหลับ ดูไม่หนุก คือแบบว่าพอนำ1-0เนี่ยนะเตรียมหมอนเลยลิเวอร์พูลเป็นอย่างเงี้ยยุคเบนิเตสจะเป็นประมาณนั้นแต่ว่าเอฟเฟกตีฟแต่ว่ามันก็ได้เสียบิดเพราะหลังจากนั้นมามันก็ดูมันแต่ก็ยิงได้2 ลูกยังไม่อุ่นใจเลย3 ลูกยังไม่อุ่นใจเลย
ทีเนี้ยผมมีคำถามหนึ่งที่อยากจะถาม ตอนเจอหลาดลื่นล้มในฐานะแฟนลิเวอร์พูลอันนี้ไม่ได้จะเหน็บหรืออะไรนะพี่ทุกแต่แบบความรู้สึกที่พี่ทุกมีให้กับเจอหลาดที่เขาพลาดเขาคือตำนานพี่ทุกรู้สึกโกรธแค้นหรือว่าแบบอะไรไหม อยากจะชกนะเปล่าผู้เล่นเอาจริงๆให้อภัยคือถ้าเราดูบอลมานานพอโอเคมันพลาดจังหวะที่ทำให้ได้แชมป์เลยอดได้แชมป์ถามว่าเบลมไหมถ้าถามแฟนลิเวอร์พูลใครไม่มีใครเบลมตลาดหรอกคือโอเคมันโดนล้อเลียนถึงทุกวันเนี้ยว่าไอ้เจอลื่น whatever คือใครแม่งก็พลาดได้คือหนึ่งมันจับบอลผิดจับบอลไม่โดนลื่นอีกแล้วดันหลุดเป็นตัวสุดท้ายถามว่าที่ไม่ได้แชมป์จริงๆแมตช์นั้นมันทำให้พลิกกลับมาซิตี้ได้เปรียบแต่จริงๆแล้วถ้าจะด่ามันด่าแมตช์ถัดไปลิเวอร์พูลนำพาเลทอยู่ 3-0 ซึ่งณจุดนั้นเอา 3 แต้มมาแล้วไปวัดกันอีก 2 แมตช์สุดท้ายด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดก็ดีกว่าแต่สิ่งที่โรเจอร์อยากได้ล่ะใครเคยเห็นว่านำ 3-0 เปลี่ยนเอากองหลังออกเอากองหน้าเข้าเพราะมีความเชื่อว่ากูต้องยิงประตูเพิ่มเพราะตอนนั้นมันจะเอาเรื่องลูกได้เสียกลายเป็นว่าพอบุกเพิ่มซึ่งนำ 3-0 กลายว่าจาก 3-0 มา 3 เท่าถ้าไม่ได้แชมป์มันคือแมตช์นั้นแต่โอเคการที่เจิดลื่นมันทำให้เสียเปรียบซิตี้กลับมาได้เปรียบแต่ว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้วะคือมันไม่ได้แชมป์แล้วจะไปด่าเจิดก็คงไม่เอาเจิดมาตั้งแถวเนี้ยต้องบอกรักนะเจิดว่ะ แล้วถ้าเรามาพูดถึงเหตุการณ์ล่าสุดหรือฤดูกาลล่าสุดของลิเวอร์พูลใกล้แล้วพี่ทุก30 ปีนี่ยกกล้ามรอเนี่ย พร้อมชูถ้วย พร้อมชูถ้วยเหมือนทำตามไปด้วยเวลาเฮนเดอร์สันชูถ้วยเพราะว่านึกออกป่ะ บุลอยเฮ้ ยกเหล็กก่อนนะต้องยกเหล็กที่เคยพูดไปแล้วตอนนี้เฮนเดอร์สันแม่งปั๊มเหล็กทุกวันเลยมันชูถ้วยบ่อยนึกออกไหมแขนมันเจ็บมันต้องชูประจำเลยนี่กี่ถ้วยแล้วก็ไม่รู้โอ้โหคือแบบไม่อยากจะพูดแฟนแมนยูนี่ไม่พูดถึงดีกว่าเดี๋ยวไม่มีคนดูรายการ ไหนๆพี่ทุกโอแวะมาแมนยูเขาบอกว่าแพ้ที่ใหม่ก็ได้แต่ห้ามแพ้แมนยู จริงนะแมนยูแม่งเป็นบ้าลูกพอเจอลิเวอร์พูลต่อยุคนี้แม่งก็ชอบเล่นดีลิเวอร์พูลก็ชอบเล่นหวยคงเป็นเหมือนคู่กัดมั้งคือจะเอาจริงช่วงนี้ลิเวอร์พูลหวยเนี่ยไม่ค่อยกดดันคือแพ้คือแพ้เอาบางเกมมาแซวก็วอลเลย์บอลหาลิเวอร์พูลมันก็หวยอยู่แล้วแหละแต่ช่วงนี้กลับกดดันมากกว่าเพราะว่าคนอสูมว่าลิเวอร์พูลเก่งแมนยูไม่ค่อยดีแต่ถ้าสังเกตดูเล่นทีไรมันสูสีนะแต่มันก็มีแน่นอนลิเวอร์พูลต้อนบ้างแฟนแมนยูก็ต้องทำใจแมนยูมันก็คือนะหมดยุคก็ไปรอต่อคิวอีก10 ปีค่อยว่ากันแล้วกันแมนยู10 ปีเลยเหรอพี่ทุกนานไปไหม เฮ้ยวันนี้เราไม่พูดถึงเรื่องแมนยูเว้ยเดี๋ยวแฟนแมนยูแม่งมากดนิ้วลงเต็มเลยกลับมาที่ลิเวอร์พูลต่อแล้วพูดถึงแบบเจอเก้นคล็อปแล้วพี่ทุกมันต้องเกินหน่อยนึงว่าโอเคคือเราไม่อยากไปลงลึกหรอกว่าช่วงนั้นเป็นอะไรยังไงแต่เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าสไตล์การเล่นเบเนเตสประมาณไหนอะไรยังไงทีเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยที่ลิเวอร์พูลเล่นสไตล์นี้บิดมันเริ่มที่โรเจอร์นะโรเจอร์ในมุมมองข้าพเจ้าเป็นผู้จัดการที่เก่งหนุ่มด้วย adaptability สูงในแท็กติกถ้าใครเคยดูบอลอังกฤษจริงๆตอนที่คนชมว่าเขาคุมสวอนซีดีเขาเป็นบอล possession game นะซึ่งตอนแรกมาลิเวอร์พูลก็พยายามเป็น possession game แล้วแม่งก็เละเทะออกทะเลไปทางนู้นทีทางนี้ทีแต่ว่าโอเคตอนหลังอาจจะซื้อตัวอะไรด้วยไม่รู้แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น high pressing กับในส่วนของ counter attacking ที่มีซัวเรสมีสเตอร์ลิงมีสเตอริชยุคเทพด้วยแหละมันเหมือนปูทางไว้ระดับหนึ่งสิ่งที่ต้องชมถ้าบิดถามถึงครอปไม่รู้ว่าบังเอิญฟลุกหรือ whatever แต่ว่าการที่สมมติพอปลดโรเจอร์แล้วเอาครอปซึ่งเล่นสไตล์คล้ายคลึงกันมาคุมต่อกันหรือเปล่าประมาณว่าพื้นฐานมาโดนปูไว้ระดับหนึ่งอยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลเปลี่ยนจาก possession football มาเป็นในส่วนของ counter attacking และก็แน่นอนทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่าครอปสไตล์การเล่นของดอร์ทมุนด์เป็นยังไงถ้าใครเคยดูข่าวหรือในอดีตคนจะชอบแซวกันว่าเอาโรเจอร์สมาเพื่อต้องการทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็น English Barcelona ครองบอลเยอะแต่ทำไปทำมาโรเจอร์ทำให้ลิเวอร์พูลกลายเป็น English ดอร์ทมุนด์ซึ่งเหมือนได้บอกว่าไม่รู้ว่าบังเอิญหรือฟลุกลิเวอร์พูลถึงจ้างครอปต่อซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่าครอปเคยคุมดอร์ทมุนด์คือมันเป็นเหมือนแผนต่อเนื่องเหมือนที่บอกอันนี้ไม่รู้จริงๆว่ามันฟลุกหรือว่าบังเอิญเพราะเนี่ยการที่เอาครอปมาคุมมันเลยต่อเนื่องซึ่งอีกเหมือนกันนี่ใครคุมแม่งก็เก่งหมดทีมันเก่งหายไปไหน30 ปีพี่ทุกคือให้โอกาสคนอื่นบ้างมันนำไปนานแล้วได้แชมป์ก็เยอะอะไรก็เยอะเดี๋ยวก็หรือถ้าแม่งแชมป์มาตลอดเหมือนบาเยิร์นเหมือนพีซีหน่อยก็ไม่มีคนดูพรีเมียร์ลีกจริงๆแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยจงใจทำอย่างนี้เพื่อให้มีคนดูทั้งโลกดูบอลอังกฤษพรีเมียร์ลีกนะเว้ยอันนี้เป็นความตั้งใจของลิเวอร์พูลคือเสียสละเพื่อ The Whole League เข้าใจไหมใครไม่รู้ก็รู้ซะว่าจริงๆแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยทำเพื่อส่วนรวมครับจริงๆเป็นครั้งแรกที่ได้ยินเลยพนันได้ทุกคนจะได้ยินที่นี่ครั้งแรกว่าลิเวอร์พูลทำเพื่อส่วนรวม30 ปีถ้าเรากลับมากันที่ฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลที่เจอโควิดจะมีผลไหมครับภาพจิตใจสภาพร่างกายหรือไม่มีหรอกหนึ่งเขาว่ากันว่าสควอตลิเวอร์พูลมันสนิทสนมกันดีอยู่แล้วระดับหนึ่งสองเอาจริงทุกคนก็รู้อยู่ไม่ได้แชมป์มา30 ปีนักเตะมันยังไงก็เต็มที่เต็มสูบจะเต็มเลยก็แล้วแต่ขอได้แชมป์เถอะจะเต็มแล้วแต่นะขอได้แชมป์แต่ว่าไม่น่ามีผลหรอกแม้กระทั่งหรอโอ้โหเซ็งเลยได้แชมป์ไม่มีคนดูเอาจริงสุดท้ายบรรยากาศมันไม่ได้แต่แชมป์คือแชมป์ปะวะคือใครจะล้ออะไรบอกโอ้ไม่มีรถแห่ Who cares บอกเลย Who cares
แค่ขอแชมป์บนสายปีเหมือนบอกว่าอีกรอบถ้าถามแค่คอนเซิร์นส่วนตัวคือสควอตลิเวอร์พูลที่อายุเยอะทำให้ได้แชมป์ได้อยู่ยังไงมากกว่าแบ็คเบิร์นก็เคยแชมป์โอเคทุกคนพูดว่ามีเด็กขึ้นมาเยอะแต่เด็กมันยังไม่ได้เล่นอะไรไงทีนี้การที่จะทำให้เหมือนเซอร์อเล็กซ์เนี่ยอันนี้ต้องขอชมแมนยูคือสิ่งที่เซอร์อเล็กซ์เก่งคือทำให้ได้แชมป์แต่การเมนเทนให้ออนเดอะท็อปถ้าเมื่อคุณอยู่ข้างบนอ่ะทุกคนมันอยากล้มคุณหมดไงถ้าในฐานะแฟนลิเวอร์พูลคอนเซิร์นคือแล้วเชลซีแม่งก็ซื้อแหลกซิตี้ปีหน้าแม่งก็ต้องกลับมาอาร์เซนอลปล่อยไปช่างมันสเปอร์ก็ไปทางนู้นเลยแมนยูเสียวอยู่พ็อกบ้าเฟอร์นันเดสใครต่อใครแต่ก็ไม่ต้องห่วงกองแช่งมันเยอะทุกคนจะล้มลิเวอร์พูลหมดอะทำไงให้อยู่ได้คือตอนแรกที่ลิเวอร์พูลมาเป็นคือแบบบุกแหลกเลยเหมือนแบบขาดประสบการณ์มีแต่เกมบุกแต่พอหลังจากแชมป์ยูฟ่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วความเก่ามันมากขึ้นไม่ถูก ไม่ใช่ทีมมันเก่งไม่บิดก็ได้ ใช่แต่บิดพูดถูกครับอันนี้ไม่เถียงหลังๆเริ่มมีเปลี่ยนแท็กติกระหว่างเกมไม่จำเป็นจะต้องบุก 90 นาทีคือเหมือนเพิ่มความเก่าเข้าไปในตัวทีมซึ่งอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ยืนระยะได้นานแต่ว่ามันหลายปัจจัยนึกออกว่าซีซั่นนี้แม่งดีเลย์เสร็จปิดซีซั่นมันจะน้อยทีนี้นักเตะจะยังไงปีหน้าตกลงไอ้แอฟริกันเนชั่นคัพจะเตะเมื่อไหร่ตัวที่จะโดนดึงไปโอลิมปิกจะโดนไหมยูโรเลื่อนไปปีหน้าไม่นับว่าโคปาอเมริกาของอเมริกาใต้แม่งก็เลื่อนคือปีหน้านี่แม่งค่าเดายากให้เดาว่าใครจะเป็นเต็งแชมป์เนี่ยยากแน่นอนมันต้องลิเวอร์พูลอยู่แล้วแหละคือถ้าลิเวอร์พูลเก่งอยู่ทีมเดียวดูบอลก็ไม่หนุกเลยไม่รู้ก็ได้แข่งก็ถึงกลับมาย้ำว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเสียสละเสมอให้โอกาสใจกว้างเหมือนที่เขาบอกลูกฟุตบอลอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ปรากฏแพ้รวดมีขนาดหรอกใครไม่รู้สมมตินะพี่ทุกถ้ามันแพ้รวดขึ้นมาจะเป็นยังไงข้าพเจ้าจะเอาการลิเวอร์พูลทั้งหมดมาเผาเปล่าไม่เอาแพ้เปลืองเป็นไปไม่ได้เอาว่ามันไม่เกิดแล้วกันคงไม่อยากจะคิดเอาเป็นว่าเราดูแมตต์ต่อแมตต์แล้วกันดีนะแต่คิดว่าด้วยความที่ว่านำห่างอ่ะขี้หมูขี้หมามันควรจะได้ไหมว่า6 แต้มเอาตรงมันต้องได้อยู่แล้วนี่ชนะมาตั้งกี่แมตช์แล้วพี่ทุกโฮปฟูลี่หวังว่าจะได้ผมคิดว่าผมคงต้องเบรกพี่ทุกไว้ตอนนี้ก่อนไม่งั้นแกเขาจะอวยไปมากกว่านี้เฮ้ยมันไม่ได้อวยมันคือความจริงพี่ทุกทิ้งท้ายดีกว่าครับสำหรับลิเวอร์พูล EP นี้พี่ทุกอยากมีอะไรมาสักนิดนึงไหมเอาจริงไม่ใช่เฉพาะแค่ลิเวอร์พูลหรอกสุดท้ายแล้วครับไม่ว่าใครเชียร์ทีมไหนอ่ะจะแพ้จะชนะโอเคเวลาแพ้มีอารมณ์แล้วด่าเซ็งมวยวายทุบของทุบอะไรบ้างแต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าแพ้ชนะหรือเชียร์ทีมไหนอ่ะมันสนุกที่ได้เชียร์นึกออกไหมรวมไปถึงการที่สะสมยังไงมันก็ทีมที่เราเชียร์จะแพ้ชนะเราก็รักได้แชมป์มันก็ดีเพราะอะไรเพราะเราไปแซวคนอื่นได้นึกออกไหมฮะเพราะว่าเราโดนมา30 ปีแล้วเพราะแฟนแมนยูก็รอไว้แต่ทีนี้นั้นมันคือสนุกสนานนะครับคงไม่มีใครจริงจังที่จะแซวเลยหรอกมันก็คือความสนุกการดูบอลก็คือได้แซวกองเชียร์ทีมอื่นแหละเพราะนั้นก็ยังไงก็เชียร์ต่อให้ไม่ได้แชมป์ก็เชียร์EP หน้าแล้วพี่ทุกบอลดอสักหน่อยไหมบอลดอใช่เลยให้พี่ทุกมาถ่ายสนุกแบบลองวิเคราะห์เล่นๆดีกว่าบอลดอใช่ครับโคตรยากเลยโหโดเมสซี่มันต้องมีอยู่แล้วต้องดูว่าใครอื่นดีกว่าคือโดเมสซี่มันน่าเบื่อนะสุดท้ายมันก็ต้องพูดถึงแหละว่าโดเมสซี่แต่ว่าอื่นๆดีกว่าได้เดี๋ยวคราวหน้าทำกันบ้านมาแล้วคราวหน้าเราค่อยมาว่ากันก็ได้ได้เลยครับลิเวอร์พูลทั้ง11 ตัวคอยดู EP ที่แล้วอะครับพี่ทุกแวะไปพูดถึง3แบรนด์ดังในวงการการ์ดมีฟูเตล่าฮานินี่แล้วก็ท็อปถูกต้องครับทีนี้พี่ทุกช่วยเจาะลึกให้หน่อยได้ไหมครับว่าแบบแต่ละแบรนด์มีอะไรเป็นจุดขายบ้างก็ตามที่พูดไปแล้วมันก็น่าจะแค่นั้นก็น่าจะพอแล้วป่ะโอเคปิดรายการก็ปิดแต่ละแบรนด์ได้สิครับคืออะไรก็เกิดไปด้วยว่าวินเนอร์คือแบบว่าไอ้ที่มันมีราคาสุดของแต่ละแบรนด์ส่วนของพานินี่คือริซึมท็อปส์คือโครมมันต้องปูแบ็กกราวด์หน่อยแล้วกันเอาพานินี่ก่อนแล้วกันคือพานินี่เนี่ยปีนึงอ่ะเขามีรุ่นการ์ดบอลออกมาเยอะริซึมมันดังมากับกีฬาอื่นอยู่แล้วริซึมเนี่ยตอนนี้โดนมาผูกกับที่เป็นบอลทัวร์นาเมนต์อย่างเช่น World Cup 2014 2018 ยูโร 2016 แล้วก็ล่าสุดก็ทำ EPL Prism แต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะพานินี่ถ้าใครที่ไม่เคยสะสมการ์ดบอลนะครับไม่นับปีนี้นะเพราะมีโควิดแต่ปกติปีนึงอ่ะมันจะออก4 รุ่น 5 รุ่นที่เราเรียกว่า low end middle end high end อะไรก็แล้วแต่ที่คนมาเริ่มเก็บจริงๆสมมติอย่าง 2016 มันจะมีเนี่ยที่เขาเรียกว่ารุ่น Spectra ซึ่งมันเป็นสติ๊กเกอร์แต่ตอนนี้ราคาขึ้นที่เราเรียกว่ารุ่นนัวเพราะนัวมันออนการ์ดนัวเนี่ยให้ดูอย่างเงี้ย Iniesta ใบเนี้ย7/10 นะครับอันนี้จะเป็นออนการ์ดนะครับ7/10นี่คือทั้งโลกมี10 ใบมี10 ใบแต่ว่าใบที่7ใช่แต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้นคือมันมีพาราเรลแต่ว่าคือคนก็จะเริ่มมาเก็บเพราะว่าออนการ์ดเพราะอะไรเพราะตอนที่บอลออกมาใหม่ๆออนการ์ดมันเยอะแต่ว่าพอหลังๆพอ2017 2018 2019 2020อ่ะหลายๆรุ่นมันเริ่มเป็นออนสติ๊กเกอร์ไงซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือก็คือว่าคนก็จะตามหารุ่นเก่าๆที่มันเซ็นอยู่บนการ์ดราคามันก็ขึ้น
นึกออกไหมฮะหรืออีกรุ่นหนึ่งที่ถือว่าเป็น High End ปกติเมสซี่จะไม่มีที่เราเรียกว่า Match Worn แมชวอนก็คือที่ใส่ ใส่ในแบบจริง ครับ ๆนึกออกไหมฮะอย่างเมสซี่ Flawless อย่างเงี้ยณวันที่เราอัดรายการอย่างเนี้ยอย่างใบเนี้ยไม่ได้มีลายเซ็นด้วยนะเป็นสตั๊ดที่เมสซี่ใส่จริงๆณวันที่เราถ่ายอยู่เนี่ยของข้าพเจ้าในเบอร์8/10ใน eBay ขายอยู่ใบหนึ่ง9/10 $2,500ด้วยเหลือตั้ง2วันกว่าจะจบดาวว่าน่าจะประมาณ 3,000 กว่าดอลถ้า 3,000 กว่าดอลก็แค่สตั๊ดเมสซี่2กลุ่มก็ประมาณแสนกว่าบาทแต่ว่าใบเนี้ยข้าพเจ้าเคยมีฝรั่งมาขอซื้อแล้วอยู่ที่ประมาณ 5,000 ดอลประมาณ170,000แต่ว่าไม่ได้ขายด้วยความที่ว่าคือ Flawless ที่มัน High End เพราะเป็นออนการ์ดนะอีกหนึ่งตัวอย่างคืออย่างเงี้ยอาจจะรู้จักแบรนด์บาสเทนคือแบรนด์บาสเทนคือในส่วนของที่เราเรียกว่ารุ่น Legendary ตอนนี้คนก็เริ่มมาตามหาการ์ดพวกเนี้ยมันออกมาทุกปีแหละถ้าใครสะสมการ์ดบอลอยู่แล้ว 2017 มันจะมีรุ่นที่เรียกว่า Immaculate อย่างเงี้ยทุกคนจะรู้ว่าผ้าโหดผ้ามันสวยไม่ใช่แค่ผ้าสี ชิ้นส่วน ชิ้นส่วนเสื้อที่อยู่ในการ์ดอ่ะมันก็จะสวยนึกออกไหมทุกปีมันมีโปรดักต์ออกใหม่หมดแหละแต่ว่าถ้าให้ recap ก่อนที่พูดถึง Prism โดยเฉพาะถ้าถามข้าพเจ้าว่าการ์ดไหนที่ในอนาคตราคาจะขึ้นจำไว้ว่าอะไรที่มันออนการ์ดราคาจะขึ้น อะไรที่เป็นในส่วนของแมทช์วอนหรือเคยใส่ในแมทเพราะว่าต้องนึกภาพว่าการ์ดออกมาเยอะขึ้นเรื่อยๆจำนวนที่มันออนการ์ดน้อยพวกผ้าที่นักเตะใส่จริงๆมันน้อยซึ่งก็แน่นอนของพวกนี้มันซัพพลายมันน้อยไงเมื่อระยะเวลายาวขึ้นของพวกนี้ก็จะแพงขึ้นอีกปัจจัยหนึ่งที่เราเรียกว่าอันนี้ให้ตัวอย่างดูในส่วนของมาราโดน่าอันนี้ออนสติ๊กเกอร์นะครับเห็นว่าเซ็นบนสติ๊กเกอร์จะถามว่าทำไมถึงคิดว่าราคาอย่างนี้พวกนี้จะขึ้นในรุ่นนี้มันทำมาแค่3ใบมีแค่3ใบเลยในโลกนี้ซึ่งพอถ้าถามข้าพเจ้าก็คือว่าเมื่อระยะเวลาผ่านไปนานขึ้นต่อให้มันเป็นออนสติ๊กเกอร์แต่ว่ามันหายากไงถ้าบางรุ่นที่มันมีทับ5ทับ10ทับ20ที่เราเรียกว่ามีพาราเรลคือเหมือนทางคู่ขนานนะบินึกออกไหมฮะการ์ดที่ไม่มีพาราเรลเมื่อเวลาผ่านไปราคามันจะขึ้นจำไว้3อย่างครับถ้าเริ่มสะสมการ์ดบอลนะครับคือออนการ์ดแต่ก่อนที่ไปต่ออยู่ที่ตัวนักเตะเลยนะนึกออกไหมฮะแต่ว่าออนการ์ดแมทช์วอนไม่มีพาราเรลจะเป็น3ปัจจัยที่ทำให้ราคาการ์ดขึ้นซึ่งถามว่ามโนไหมไม่มโนสามารถไปดูราคาย้อนหลังซึ่งเดี๋ยว EP หน้าเราจะพูดเรื่อง eBay แล้วพูดราคาย้อนหลังได้แต่ว่าไปเสิร์ชดูได้เลยการ์ดที่หยิบยกตัวอย่างขึ้นมาและที่สำคัญสุดคือไม่ใช่อยู่ดีคุณไปซื้อแบบอะไรในรุ่นนั้นนะแต่ละรุ่นมันจะมีซับเซ็ตของมันที่คนเก็บทำให้ราคาขึ้นเหมือนที่บอกก็เริ่มศึกษาเริ่มหาข้อมูลไปเรื่อยๆก่อนที่จะย้ายไปท็อปเมื่อกี้บิดถามว่าในส่วนของพานินี่กับปริซึมเนี่ยที่เห็นภาพชัดเจนสุดคือตอนเนี้ยเอ็มบัปเป้ไปไกลมากคนไทยเคยได้ที่เป็นวันเอ็มบัปเป้บอลโลกเนี่ยขายไปได้ 300,000-400,000นะมันขายไม่แพงมากแต่น้องเขาขายไปแล้วถ้าเอ็มบัปเป้ใบนั้นไม่ได้ขายไปณวันที่น้องเขาได้ส่งไปเกรดที่เขาขายไปประมาณ300,000 บาทถ้าณเอาเก็บไว้แล้วมาขายวันนี้ต้องมีประมาณ 5-6 แสนเพราะว่าแค่เบสการ์ดพวกเนี้ยอันเนี้ยคือกำลังพูดถึงอันนี้คือรุ่นปริซึมนะครับนี่คือเวิร์คคัพอันนี้คือเบสการ์ดนะเบสการ์ดคือไม่ได้มีอะไรเลยไม่ได้มีลายเซ็นเป็นแค่รูปที่มันโหดถ้าบิดพลิกดูข้างหลังมันจะมีคำว่า Prism มันจะเงาก่อนหน้าเนี่ยที่ภาวะตลาดจะบูมใบนี้อาจจะได้สัก$70 $100ใบนี้ณวันที่เราทำรายการอยู่เลยนะยังไม่ได้เกรดซึ่งเดี๋ยว EP ถัดไปเราจะพูดถึงเรื่องเกรดดิ้งณวันนี้ถ้าคุณขายแบบนี้เลยยังไม่ได้เกรดเอาแบบที่เรียกว่ารอหรือว่าดิบจาก$70ตอนนี้ใบนี้ขายกันอยู่ที่ประมาณ$350-400ณวันนี้นะถ้าคุณวัดดวงส่งไปเกรดแล้วคะแนนเต็ม10คือสภาพดีมากจาก$400-500ซึ่งเมื่อ6เดือนที่แล้ว$70ใบนี้ก็จะกลายเป็นประมาณ$1,000 กว่าถึงเกือบ$2,000ใบเดียวที่ไม่มีลายเซ็นไม่มีอะไรเลยจะกลายเป็นประมาณ50,000 กว่าบาทอันนี้คือพลังของปริซึมอีกเหมือนกันมันอยู่ที่ตัวนักเตะแล้วมันเป็นครั้งแรกที่ปัปเป้เตะเวิลด์คัพอย่าลืมว่าฝรั่งเศสได้แชมป์โลกอย่าลืมว่าปัปเป้ได้โกลเด้นบอยมันมีหลายปัจจัยแต่ว่าแม้กระทั่งลายเซ็นทองอันนี้มาลายเหมือนกันเจอซี่นัมเบอร์ด้วยให้ดูเลขก่อนอันนี้คือ perfect 10ที่เราเรียกว่า10/10แม้กระทั่งลายเซ็น World Cup อีกเหมือนกันนะบิดอันนี้คือ Prism ราคาพวกนี้ขึ้นเรื่อยๆ perfect 10คืออะไรครับพี่คุณก็คือมันเป็นเจอร์ซี่นัมเบอร์ของมาลาแล้วมันเป็นเลข10/10นึกออกไหมฮะมันก็คือ10เลยอะไรที่เป็นปริซึมอ่ะขึ้นหมดหรือแม้กระทั่งอันนี้เป็นเมสซี่ซึ่งอีกเหมือนกันเห็นมันเป็นเบสการ์ดหมดเลยอันนี้เอาเบสการ์ดมาให้ดูนะแต่ว่าอันนี้มันเป็นอินเสิร์ตเลเซอร์อย่างเงี้ยทับ40ราคาพวกนี้ก็ขึ้นเพราะว่าปริซึมมันคือเหมือนเป็นแค่เอกของพานินี่รุ่นอื่นมันก็ขึ้นแหละช่วงเนี้ยเพราะว่าคนสะสมมันเยอะขึ้นคนมาลงทุนในการ์ดเยอะขึ้นแต่ว่าถ้าจะถามว่าอะไรที่น่าอินเวสต์ในการ์ดมันคือปริซึมแน่นอนถ้าคุณไปซื้อเอ็มปาเป้ตอนนี้เหมือนกราฟมันขึ้นมาจากตรงนี้แล้วอ่ะทีเนี้ยจริงๆแล้วมันดรอปดาวลงมาหน่อยนึงมันไม่ลงไปจุดต่ำ
ทีเนี้ยมันก็เหมือนหุ้นนะคือคุณต้องไปวัดดวงเองว่ามันจะไปต่อไหมซึ่งตอนนี้ทุกคนอาซูว่าไปต่อแต่ไปต่อมันอาจจะไม่ใช่ตอนนี้ละมันอาจจะต้องแบบปั๊บเป้ได้บัลลังก์ดอร์นึกออกปะย้ายไปทีมใหญ่ราคาการ์ดก็จะไปอีกแต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่สมมติอย่างที่อบิบอกว่าอบิสมมติเพิ่งมาเริ่มสะสมไปเน้นอะไรที่ง่ายแบบนี้หน่อยดีกว่าเช่นแบบหาการ์ดที่เราชอบออนการ์ดเราดูข้างหลังการ์ดว่ามันเป็นแมทช์วอนไหมอะไรจะดีกว่าคืออันนี้มันไปอีกเลเวลหนึ่งแล้วเพราะมันจะไปทายอินกับที่เดี๋ยว EP หลังๆเราจะพูดถึงเรื่องการเกรดเพราะมันจะมีเรื่องคะแนนเกรดเรื่องยี่ห้อของแบรนด์ที่เกรดคืออันนั้นมันไปลึกแต่อันนี้มันหลุดโฟกัสนิดนึงบิคืออย่างข้าพเจ้าสะสมเพราะชอบแม้กระทั่งข้างหลังเนี่ยที่เพิ่งมาเบเล่ก็เพราะว่าชอบสะสมแต่สิ่งที่เราพูดกันมันคือการลงทุนแล้วไงทีนี้ถ้าคุณไม่ชอบอะโอเคถ้าคุณเป็นคนหาข้อมูลเก่งมันก็ได้ระดับหนึ่งแต่ว่ามันมีความเสี่ยงเหมือนซื้อหุ้นอะเหมือนหุ้นบิดไปซื้อไปเอ็มบัปเป้เลย$300นะวันนี้แล้วเกิดมันย่อลงมาเหลือ200อะบิดเข้าเนื้อ 3,000 กว่าบาทนะ ขาดทุน ถูกไหมฮะอีกอันนึงที่บิดถามคือท็อปส์ ใช่เลยครับ ในส่วนของท็อปเอาแบบชาวบ้านเลยนะคือท็อปเนี่ยรุ่นเขาน้อยกว่าคือปกติท็อปเขาจะทำก่อนอันนี้เขาทำ EPL แต่เขาเสียลายเส้นให้พานินี่ซึ่งเราพูดไปแล้วเขาทำบุนเดสคือท็อปบุนเดสซิก้าแล้วเขาทำในส่วนของแชมเปี้ยนลีกซึ่งแชมเปี้ยนลีกมันจะมีหลายรุ่นแหละจะเป็นมิวเซียมเป็นไฟแนนซ์เป็นโครมซึ่งโน้ตเรื่องโครมมาก่อนหน้านี้ท็อปมันไม่ฮอตเหมือนพานินี่ด้วยเหตุผลคือ 1 นักเตะที่เซ็นมันไม่หวือหวาในหมายว่าในจำนวนลายเซ็น2เวลาที่เอามาทำเบรกกันมันไม่มีในส่วนของเคสฮิตหรือฮิตประจำเคสเพราะฉะนั้นโปรดักต์ของท็อปมันไม่ได้ฮอตเหมือนพานินี่แต่ใช้คำว่าแต่ใหญ่ๆตลาด RC หรือลูกี้การ์ดที่เพิ่งระเบิดปุ้มขึ้นมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าการ์ดท็อปมันดันมี RC ตัวพวกนี้เยอะมันเป็นความฟลุกอะเอาจริงๆตอนที่ทำไว้นึกออกว่าคือมันเป็น RC อยู่อันนี้ตอนเนี้ยกลายเป็นบ้าข้างบ้างหนึ่งตัวอย่างข้าพเจ้าไม่มีตัวอย่างคือท็อปบุนเดสของปีที่แล้วดันมีคายฮาร์เวิร์ดที่เป็นเบสการ์ดแล้วแต่ตอนนี้ขายกันไปละ$300หมื่นกว่าบาท20,000 บาทแค่เบสการ์ดจากที่ตอนแรกไม่ให้มีใครสนใจเคยพยายามจะเบรกแล้วเอาได้อยู่ครับแต่ไม่มีดวงไม่ได้เล่นอยู่หลายทีมากเลยวูเซนแต่ไม่ได้อีกอันหนึ่งเนี่ยแชมเปี้ยนลีกดันมีเอ็มบัปเป้ก็กลายเป็นว่าเอ็มบัปเป้อันนี้ไม่ใช่ตัวในส่วนของตัวโครมนะโครมข้าพเจ้าส่งไปเกรดแล้วบอกว่ามันกลายเป็น RC การ์ดพวกนี้เต็มเลยหรือแม้กระทั่งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเป็นรุ่นแรกของท็อปที่เขามีรุ่นโครมก็คือกลายเป็นว่าท็อปซึ่งมี RC มาสั้นๆในส่วนของโครมคือเปรียบเสมือนเท่ากับพระเอกของท็อปเหมือนที่ปริซึมพระเอกของมาในนี่โครมบัปเป้หรือแม้กระทั่งโครมเมสซี่หรือโดซึ่งไม่ใช่ RC การ์ดปีแรกของเขาแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่สมมติมีโดมีโครมเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วการ์ดพวกนี้ก็จะราคาขึ้นหมดขึ้นแล้วด้วยลงทุนตอนเนี้ยเสี่ยงแต่ว่าถามว่าขึ้นไหมขึ้นกระจายปั๊บเป้ที่ข้าพเจ้าส่งไปเกรดได้10เนี่ยตอนนี้มันขายได้ 30,000 40,000 50,000แล้วแต่ช่วงของตลาดจะเก็บระยะยาวถ้าคุณมีอยู่ในมืออยู่แล้วแต่เหมือนที่บอกไม่ใช่ทุกตัวนะครับสมมติไปเก็บตัวกะโหลกกะลามันก็ไม่ขึ้นนะเบสออนผลงานด้วยระดับหนึ่งทัชออนเรื่องโครมหน่อยหนึ่งที่คนอยากรู้แล้วในอนาคตสมมติบิดว่าคุณจะว่าดวงลงทุนโครมปีนี้มันกำลังจะออกทั้งบุนเดสทั้งแชมเปี้ยนลีกแน่นอนบิดต้องรู้อยู่แล้วยังไม่เคยมีการ์ดกำลังจะมีฮาลาลของดอร์ทมุนด์ตอนนี้ราคาฮาลาลมันก็โคตรเวอร์แล้วอีกหน่อยมันก็เวอร์แน่นอนอีกตัวหนึ่งถ้าจะมองหาตูรามตัวลูกซึ่งอยู่กลัดบักน่าจะมีการ์ดอยู่ในท็อปปีนี้หรือเรน่าลูกของคาร์โดเรน่าจิโอวานี่เรน่าซึ่งข้อได้เปรียบของเรน่าคือเป็นคนในกันโปรดักต์เมดบายกันคนในกันมาร์เก็ตแชร์เยอะเพราะลงทุนในการ์ดพวกนี้เยอะเพราะฉะนั้นเรน่าก็น่าจะขึ้นซึ่งการพวกนี้หน้าที่เราอัดมันยังไม่ออกนะแต่เขาคาดเดาว่ามันอยู่ในเซตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคุณจะไปมองอนาคตว่าจะเบรกทีมไหนหรือลงทุนในทีมไหนเนี่ยให้ไปเลย3ตัวตูรามในส่วนของฮาลานแต่ฮาลานที่มันไปแล้วที่คนไม่ค่อยพูดถึงคือตูรามกันในส่วนของจิโอวานี่เรน่าถ้าถามว่าข้าพเจ้าจะเต็งในรุ่นของโครมจะเต็ง3ตัวนั้นถ้าของพานินี่ที่จะเต็งมันจะมีในส่วนของซานิโอโลทีมชาติอิตาลีมีการ์ดแล้วแต่ยังไม่เคยมีการ์ดพวกรุ่นปริซึมรุ่นแล้วแต่ซึ่งอาจจะอยู่ในครอนิเคิลซานโดโตนาลีที่กำลังจะย้ายไปทีมใหญ่ซึ่งเดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวเรามาทำ EP เกี่ยวตัวค่าคะแนนก็ได้บิดว่าใครจะไปใครจะยังไงทั้งนี้นั้นวิจารณญาณนะพี่น้องอันนี้ข้าพเจ้าย้ำอีกทีนึงข้าพเจ้าสะสมการ์ดที่เอามาโชว์คือของสะสมครับถามว่าไม่เคยไปซื้อเพื่อลงทุนครับมันเป็นการ์ดที่ได้มาด้วยการเบรกด้วยการเปิดกล่องแล้วโอเคเก็บไว้ส่งไปเกรดถามว่าสุดท้ายแล้วเมื่อสังคมหรือตลาดการ์ดมันเปลี่ยนมันก็คงมีแหละที่ลงทุนใบนั้นใบนี้แต่ย้ำว่ามันต้องมาจากการที่คุณรักการ์ดก่อนมันสอดคล้องไงบิดถ้าคุณไม่ชอบคุณจะมาเสียเวลานั่งอ่านเช็คราคา eBay ซึ่งเหมือนที่บอก EP หน้าเลยทำเรื่อง eBay มันก็มีข้อมูลหลอกนะบอกได้เลยทั้งในเรื่องของ ชิลบิดดิ้งในเรื่องของโซไอเทมหรืออะไรก็แต่เดี๋ยวคราวหน้ามีตัวอย่างให้ดูเลย eBay ไม่ใช่เป็นซอสเลยที่คุณจะเช็คราคาได้ครับผมเบรกก่อนไหมพี่ถูกสำหรับ EP นี้ควรจ่ายแล้วน่าจะยาวมากแล้วสมมุติว่าถ้าใครที่เข้ามาดูตั้งแต่ EP เนี้ยแล้วงงตามกลับไปดูที่ EP 1 กับ 2นะครับตั้งแต่เกริ่นนำเลยว่าการ์ดคืออะไรยังไงย้อนกลับไปดูได้นะครับจะได้ความรู้มากขึ้น
EP พอแล้ว นี้ หิวน้ำนะเหนื่อย EP นี้คงมีแต่เพียงเท่านี้นะครับส่วน EP หน้าจะเป็นยังไงโปรดติดตามพวกเราด้วยนะครับซุปเปอร์ซับขอบคุณครับ สวัสดีครับ